ในคืนพระจันทร์เต็มดวงหมู่บ้านริมทะเลอันเรียบง่ายแห่งหนึ่งเผยให้เห็นซึ่งความงดงามของยามค่ำคืนคุณหมอจบใหม่คนหนึ่งเขาเพิ่งย้ายมาประจำอยู่โรงพยาบาลชุมชนริมทะเลแห่งนี้และเขาเพิ่มเสร็จจากการขนของเขาบ้านพักหลังเล็กๆที่มองเห็นทะเลได้เพียงแค่เปิดประตูเขาออกมายืนที่ชายหาดหน้าห้องพักชมทิวทัศน์ยามค่ำคืนที่ทอดตัวอยู่ตรงหน้าเป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่ได้เห็นภาพที่งดงามและเป็นธรรมชาติเช่นนี้เขาเดินทอดน่องสำรวจชายหาดรอบๆที่พักอย่างช้าๆก่อนจะตัดสินใจกลับเข้าไปพักผ่อนเพราะวันนี้เขาเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางและการขนของเข้าที่พักใหม่ขณะที่เขากำลังอ่านรายงานเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเริ่มงานใหม่ในวันพรุ่งนี้จู่ๆก็มีแสงหนึ่งสาดส่องมาจากกลางทะเลเข้ามาที่หน้าต่างห้องของเขามองออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็ต้องแปลกใจแสงบางอย่างจากกลางทะเลส่องตรงมายังห้องของเขาจำได้ดีว่าเมื่อตอนเย็นตอนที่เดินสำรวจรอบที่พักเขาไม่เห็นแสงนี้มาก่อนตามวิสัยของแพทย์เขาไม่เคยลืมหยิบกระเป๋าอุปกรณ์ปฐมพยาบาลติดตัวจากนั้นเขาจึงก้าวลงจากบ้านพักมุ่งหน้าไปยังชายหาดเบื้องหน้าเขาเห็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันน้ำทะเลแห้งเหือดลงจนเผยให้เห็นทางเดินหินโบราณและแนวโขดหินเรียงรายต้องแสงจันทร์เส้นทางเดินนั้นทอดยาวไปจนถึงเกาะลึกลับที่อยู่ไกลออกไปหมอหนุ่มเดินไปตามทางเดินหินโบราณที่ทอดยาวออกไปกลางทะเลเขามองเห็นซากเรือประมงเก่าๆหลายลำที่ผุพังและติดค้างอยู่ตามโขดหินที่เรียงรายสองข้างทางเหตุการณ์นี้และซากเรือเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่ความสงสัยก่อตัวขึ้นในใจเขาขณะมุ่งหน้าไปยังเกาะที่มีแสงประหลาดส่องมาจากกลางทะเลในที่สุดเขาก็เดินมาถึงเกาะแห่งนี้ที่นี่ดูเงียบอย่างน่าประหลาดเขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่บางอย่างที่เขาไม่อาจจะอธิบายได้เขาเดินทางต่อไปจนถึงทางเดินเล็กๆที่นำเขาไปยังหมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งหนึ่งทันใดนั้นเขาก็หยุดชะงักเบื้องหน้าคือภาพของเด็กสาวคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าบ้านข้างๆเธอมีแมวสีเทานอนหมอบนิ่งอยู่เขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นเด็กสาวเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยเธอเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาคุณเป็นหมอเหรอคะเด็กสาวถามแมวของหนูดูไม่สบายเลยมันไม่กินอะไรมา3 วันแล้วค่ะเธอพูดเบาๆขณะลูบขนเจ้าแมวที่นอนนิ่งบนตักมันแค่ท้องอืดนิดหน่อยไม่ใช่อะไรน่ากังวลหรอกให้มันพักสักระยะอาการก็น่าจะดีขึ้นเองหมอหนุ่มยิ้มบางๆพลางตรวจดูเจ้าแมวหลังจากที่คุณหมอตรวจอาการของแมวตัวนั้นเสร็จสายตาของเขาก็เหลือบเห็นประภาคารหอหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลแสงจากยอดประภาคารค่อยๆหมุนช้าๆแสงที่ฉันเห็นจากหน้าต่างมันมาจากตรงนี้เองสินะเขาคิดอยู่ในใจเขานั่งลงใกล้ๆเด็กสาวพลางถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนในใจเขายังเต็มไปด้วยคำถามเขาอยากรู้ให้แน่ชัดว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่ฉันเป็นคุณหมอคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาประจำโรงพยาบาลตรงชายฝั่งทางโน้นเธอล่ะชื่ออะไรหรอหนูชื่อโมอาน่าหนูอยู่ที่นี่กับคุณตาคุณยายแล้วก็เจ้าแมวตัวนี้นี่แหละค่ะไม่ค่อยมีใครมาที่นี่หรอกนานๆที่ถึงจะมีใครเดินมาได้แบบคุณหมอเธอกล่าวขณะที่ลูบแมวของเธอเบาๆขอบคุณมากนะคะที่ช่วยรักษาเจ้าแมวนี่ให้หนูตอนนี้ใกล้ถึงเวลาน้ำขึ้นแล้วค่ะคุณหมอต้องรีบกลับก่อนที่ทางเดินจะถูกน้ำท่วมโมอาน่าพูดด้วยน้ำเสียงและแววตาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงก่อนจากกันหมอหนุ่มหันไปบอกโมอาน่าว่าถ้ามีใครไม่สบายฉันอยากให้เธอช่วยรวบรวมผู้ป่วยไว้ให้หน่อยฉันจะกลับมาในคืนพระจันทร์เต็มดวงครั้งหน้าเพื่อรักษาพวกเขาเธอพยักหน้ารับปากหลังจากกล่าวลาโมอาน่าแล้วเขาก็รีบออกเดินกลับทันทีและต้องเร่งฝีเท้าให้ทันก่อนที่น้ำทะเลจะไหลเข้าท่วมทางเดินหินโบราณจนหายไปหลังจากกลับถึงที่พักเขาก็อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามในใจสิ่งที่เขาเจอมันคือความฝันหรือเรื่องจริงกันแน่นะทุกอย่างดูแปลกประหลาดเกินกว่าที่จะอธิบายได้ด้วยความตื่นเต้นจากเรื่องราวที่เพิ่งพบเจอเขานอนไม่หลับจึงลุกไปหยิบสมุดบันทึกแล้วเริ่มจดทุกอย่างลงไปทีละบรรทัดอย่างไม่รีรอพร้อมทั้งสเก็ตช์ภาพของเกาะเส้นทางเดินหินใต้ทะเลและสิ่งต่างๆที่ได้พบในค่ำคืนนี้เพื่อยืนยันกับตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นจริงไม่ใช่แค่ความฝันเช้าวันถัดมาเขากลับไปทำงานที่โรงพยาบาลตามปกติโดยตั้งใจแน่วแน่ว่าวันนี้จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้พยาบาลคนหนึ่งที่เขาสนิทและไว้ใจได้รับฟังเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางพยาบาลฟังอย่างตั้งใจพร้อมกับหยิบสมุดบันทึกออกมาเปิดให้เธอดูภาพสเก็ตช์ที่เขาบันทึกไว้นางพยาบาลยืนนิ่งครู่หนึ่งเธอพยักหน้าเบาๆและตอบว่าจริงๆแล้วเธอเองก็เคยได้ยินเรื่องนี้อยู่บ้างแบบคร่าวๆแต่ไม่เคยรู้รายละเอียดมากนักมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เธอพอจะจำได้นั่นคือมันอาจเกี่ยวข้องกับคืนต้องห้ามซึ่งเป็นตำนานเก่าแก่ของเมืองนี้ชาวบ้านเล่าให้เขาฟังว่าที่นี่มีตำนานเล่าขานกันมานานเรื่องคืนต้องห้ามซึ่งตรงกับคืนพระจันทร์เต็มดวงวันที่ไม่ว่าใครก็ห้ามออกทะเลเด็ดขาดตำนานเล่าว่าใครก็ตามที่ออกทะเลในคืนพระจันทร์เต็มดวงจะไม่มีวันได้กลับมาและไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปที่ไหนหลายเดือนต่อมาคืนพระจันทร์เต็มดวงเวียนมาถึงอีกครั้งเขานั่งเฝ้ารออยู่ข้างหน้าต่างในห้องพักโรงพยาบาลดวงตาจับจ้องไปยังทะเลเบื้องหน้ารอคอยบางสิ่งอย่างใจจดจ่อทันใดนั้นแสงไฟเล็กๆจากประภาคารปรากฏขึ้นกลางทะเลและส่องมายังห้องของเขาอีกครั้งราวกับว่ามันกำลังเรียกหาเขารีบคว้ากระเป๋าอุปกรณ์แล้ววิ่งออกจากห้องพักมุ่งหน้าสู่ชายหาดอย่างไม่ลังเล
ไม่นานนักเขาก็เดินมาถึงเกาะลึกลับแห่งนี้และทันทีที่เขาก้าวเข้าสู่หมู่บ้านเขาก็พบกับภาพที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเบื้องหน้าของเขาคือภาพของโมอาน่าท่ามกลางชาวบ้านที่นั่งรอกันพร้อมหน้าทุกสายตาเปี่ยมไปด้วยความหวังขณะเฝ้ารอคุณหมอผู้ที่เคยสัญญาไว้เมื่อคราวก่อนว่าจะกลับมาคุณหมอค่อยๆตรวจอาการให้กับชาวบ้านที่เฝ้ารอเขามาตลอดทุกคนต่างดีใจที่ได้เห็นเขากลับมาขณะที่เข้ารับการรักษาจากคุณหมอที่พวกเขาไว้ใจหมอหนุ่มคิดในใจว่าดูเหมือนชาวบ้านที่นี่จะไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมมานานพอสมควรแม้จะรู้ว่าตัวเองมีข้อจำกัดแต่เขาก็ตั้งใจรักษาทุกคนอย่างสุดความสามารถด้วยหัวใจของแพทย์ที่ไม่เคยเปลี่ยนหลังจากที่เขาได้ใช้เวลารักษาชาวบ้านอย่างต่อเนื่องยาวนานจนเหน็ดเหนื่อยในที่สุดเขาก็ได้มานั่งพักที่หน้าบ้านกับโมอาน่าทั้งสองนั่งคุยกันอย่างเงียบๆเขาหันไปมองโมอาน่าก่อนจะเอ่ยถามเบาๆว่าเธอพอจะเล่าเรื่องความเป็นมาของเกาะแห่งนี้ให้ฉันฟังได้ไหมนั่นเป็นสิ่งที่เขาอยากรู้มาตลอดตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเท้ามาถึงที่นี่โมอาน่าเธอเล่าว่าทางเดินหินโบราณที่หมอเดินมานั้นมันจะปรากฏแค่ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงและใหญ่ที่สุดในรอบปีคืนแบบนี้จะเกิดเพียง1 หรือ 2 ครั้งต่อปีเท่านั้นเองคืนนั้นน้ำทะเลจะลดลงจนแห้งผิดปกติทำให้เห็นเส้นทางหินที่ทอดยาวจากฝั่งถึงเกาะแต่เพราะการที่น้ำลดอย่างรุนแรงนี้เรือประมงที่ออกหาปลาตอนกลางคืนก็มักจะถูกซัดมาเกยโขดหินจนพังส่วนลูกเรือก็หายสาบสูญนั่นแหละมันเลยกลายเป็นตำนานคืนต้องห้ามโมอาน่านิ่งไปครู่หนึ่งแต่ฉันมีความลับบางอย่างจะบอกเธอหันมาสบตาคุณหมอแล้วเอ่ยเบาๆหมอรู้ไหมคนที่อยู่บนเกาะนี้ทุกคนเราคือผู้ที่เคยหายสาบสูญจากเหตุเรือล่มที่เกิดขึ้นในคืนต้องห้ามเหล่านั้นเราไม่ได้หายไปไหนหรอกเราแค่ไม่อยากกลับเราเลือกจะอยู่ที่นี่เพราะบนเกาะนี้เราได้เจอความเงียบสงบและความสุขที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนสิ่งที่โมอาน่าเล่ามันคงเป็นปรากฏการณ์ซูเปอร์ฟูลมูนหรือคืนที่ดวงจันทร์เข้าใกล้โลกที่สุดในรอบปีมันมีผลกับแรงดึงดูดโลกและการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลนั่นอาจเป็นที่มาของคืนต้องห้ามที่ชาวบ้านพูดถึงในที่สุดเขาก็ได้คำตอบตำนานที่เคยคลุมเครือกลับชัดเจนขึ้นอีกทั้งเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่อยากกลับไปเพราะเกาะที่เงียบสงบแห่งนี้มันคือบ้านของพวกเขาเกาะที่เงียบสงบและงดงามหลังจากรับฟังเรื่องราวทั้งหมดน้ำก็เริ่มขึ้นและทางเดินหินโบราณกำลังจะจมหายไปในไม่ช้ารีบกลับเธอหมอก่อนจะสายเกินไปโมอาน่าเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจังก่อนจากกันโมอาน่าได้มอบเปลือกหอยเรืองแสงใบหนึ่งให้กับคุณหมอเป็นของแทนคำขอบคุณพร้อมบอกว่าเมื่อใกล้ถึงคืนพระจันทร์เต็มดวงที่สุดของปีเปลือกหอยนี้จะส่งแสงเพื่อนำทางกลับมาที่นี่อีกครั้งหลังจากที่เขารับเปลือกหอยพิเศษนั้นมาแล้วเขาก็กล่าวคำอำลาโมอาน่าและชาวบ้านแล้วก็รีบออกเดินกลับทันทีเขาต้องเร่งฝีเท้าให้ทันก่อนที่น้ำทะเลจะไหลเข้าท่วมทางเดินหินโบราณจนหายไปหลังจากกลับจากเกาะแห่งนั้นหมอริวรู้สึกอิ่มเอมใจเขาได้เห็นรอยยิ้มของผู้คนได้ใช้ความรู้เพื่อช่วยเหลือและนั่นทำให้หัวใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเขาจดบันทึกทุกอย่างไว้อย่างละเอียดพร้อมกับความหวังว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงครั้งหน้าฉันจะได้กลับไปอีกครั้งและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมอยากเล่าให้คุณฟังคุณหมอโจผู้อำนวยการโรงพยาบาลกล่าวหลังจากจบเรื่องเล่าของเขาพร้อมยื่นสิ่งของบางอย่างให้กับมือคุณหมอโจซึ่งเป็นคุณหมอจบใหม่ซึ่งย้ายเข้ามาทำงานที่นี่ให้รับสิ่งของนี้ไว้คุณหมอโจเหลือบตาไปยังรูปถ่ายที่แขวนอยู่บนฝาผนังและในวินาทีนั้นเองเขาก็รู้ทันทีว่าเรื่องราวมหัศจรรย์ทั้งหมดที่ผู้อำนวยการเล่ามันคือเรื่องของเขาเองแม้จะยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ได้ยินเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่เรื่องราวนั้นกลับสร้างแรงบันดาลใจให้คุณหมอโจอย่างมากมันเป็นตำนานที่งดงามและน่าประทับใจที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เขาเคยได้ยินและในคืนนั้นเองขณะที่คุณหมอโจกำลังนอนอยู่ในห้องพักเปลือกหอยที่ได้จากท่านผู้อำนวยการกลับเรืองแสงขึ้นอย่างช้าๆเขาลืมตาขึ้นด้วยความตกใจและตื่นเต้นก่อนจะรีบลุกขึ้นมาดูมันคืนพระจันทร์เต็มดวงเวียนมาถึงอีกครั้งหมอโจนั่งอยู่ข้างหน้าต่างในห้องพักตาจับจ้องไปยังทะเลเบื้องหน้าในมือของเขาคือเปลือกหอยที่เรืองแสงสลัวเขารู้ดีว่าถึงเวลาแล้วเวลาที่เขาต้องออกเดินทางบ้างหมอโจยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจหยิบกระเป๋าอุปกรณ์ปฐมพยาบาลแล้วรีบมุ่งหน้าไปที่ริมชายหาดเดินตามทางเดินหินโบราณที่ค่อยๆปรากฏขึ้นใต้แสงจันทร์เต็มดวงหมอโจกำลังมุ่งหน้าเดินไปที่เกาะแห่งนั้นในคืนแห่งตำนานที่เคยถูกเล่าขานการเดินทางในคืนต้องห้ามกำลังจะเริ่มต้นอีกครั้ง